สวัสดีครับผม V Big Boat วันนี้ผมมีกล่องอยู่กล่องหนึ่งนะครับเป็นอุปกรณ์ช่วยเหลือเวลามีอุบัติเหตุทางน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่าคุ้มไหมครับกับการซื้อกล่องนี้นะครับแต่จริงๆแล้วมันซื้อไม่ได้หรอกครับสำหรับท่านที่ใจร้อนนะครับดูคลิปไม่เคยจบนะครับผมสรุปให้อย่างนี้เลยนะครับผมเปิดกล่องให้ดูด้านในมันจะมีของอยู่4ชิ้นนะครับด้านในจะมีของอยู่4ชิ้นมีปืนมีนกหวีดมีอะไรพวกนี้สรุปง่ายๆนะครับไม่ต้องหาไม่ต้องซื้อนะครับคุกแน่นอนนะครับจบนะครับแค่นี้แยกครับครับต่อนะครับสำหรับคนใจเย็นนะครับเราค่อยๆมานั่งฟังเหตุผลนะครับว่าทำไมผมถึงบอกว่ามันคุกนะครับอย่าไปซื้อมาใช้จริงๆแล้วตัวนี้นะครับมันเรียกว่า Orion Kit นะครับมันจะเป็นตัวส่งเขาเรียกตัวมาร์กจุดที่เราเกิดอุบัติเหตุนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าเราเกิดอุบัติเหตุตรงนี้มีเรืออยู่หรือมีคนที่จะมาช่วยเรานะครับเราก็จะส่งสัญญาณให้เขารู้นะครับว่าเราอยู่ตรงจุดนี้เท่านั้นนะครับก่อนอื่นเรามาดูราคาก่อนนะครับราคากล่องนี้เท่าไหร่คุ้มกับการซื้อไหมนะครับดูราคาก่อนเลยครับนี่ครับราคาตัวนี้ครับแท่งๆนี้เพื่อนๆสงสัยใช่ไหมครับว่ามันคืออะไรมันคือสีนะครับเวลาเรือเราจมหรือเราตกน้ำเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมครับเวลามีเครื่องบินหรือเรือลำอื่นมาช่วยนะครับเราจะมาร์กจุดให้เขาเห็นเป็นวงกว้างๆเราก็จะเปิดสีนี้นะครับมันจะกระจายเต็มน้ำแล้วก็เป็นสีแบบลอยอยู่ผิวน้ำเรืองแสงเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูในคลิปที่เขาทดลองนะครับข้อเสียของมันนะครับถ้าเราอยู่กับที่นะครับอยู่บนเรือที่เสียอยู่กับที่นะครับเราโยนสีอันนี้ลงไปนะครับถ้าจะเห็นตามวิดีโอนะครับคือมันไม่น่าใช้ได้เพราะว่าไอ้แสงไอ้สีตัวเนี้ยไอ้ที่มันลอยอยู่ผิวน้ำเนี่ยมันก็จะโดนกระจายโดนลมพัดโดนคลื่นโดนอะไรตีแตกไปเรื่อยเลยนะครับแล้วก็ซึ่งถอยห่างจากเรือเราไปมันก็จะมาร์กจุดไม่ตรงนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคิดว่านะครับสำหรับใช้สำหรับตอนที่ตัวเราอยู่ในน้ำหรืออะไรประมาณนี้ที่ต้องลอยตามน้ำไปนะครับมันถึงจะใช้ได้นะครับถ้าคิดถึงความคุ้มค่าตัวนี้ที่ได้ใช้ไหมยากมากครับที่จะได้ใช้นะครับคือมันต้องเป็นเครื่องบินเท่านั้นนะครับแต่จริงเมืองไทยเราก็เวลามีอุบัติเหตุทางเรือเครื่องบินออกนะครับที่เห็นข่าวทุกข่าวเลยถือว่ายอดเยี่ยมนะครับอย่างที่2นะครับโอริออนเขาก็จะมีนกหวีดมาให้นะครับส่งสัญญาณเสียงไม่รู้มันไปได้ไกลหรือเปล่าแต่ผมมีความรู้สึกว่ามันเบามากนะครับเขาก็ไม่ลืมที่ว่าถ้ามันเบาไปเขาก็ให้เรามา2อันเลยครับสงสัยเขาจะให้เป่าทีเดียว2อันนะครับเป่าอันเดียวเหนียวเลยนะครับไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่านะครับอย่างที่3นะครับอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูวิธีการใช้ด้วยนะครับอย่างที่3มันคือกระจกสะท้อนแสงนะครับแต่นี้ผมยังไม่ได้เอาแผ่นฟิล์มออกนะครับพอฟิล์มออกมันก็จะเป็นกระจกสะท้อนแสงก็จะมีรูอยู่ตรงกลางนี้นะครับก็คือมันเหมือนเป็นไฟแฟลชเขาเรียกเป็นไฟแฟลชนะครับคือเวลาส่องให้พระอาทิตย์ส่องมาแล้วก็กระทบไปอีกที่หนึ่งโดยที่เขาจะมีรูให้ก็คือเป็นตัวเล็งนะครับว่าเราจิ้มอย่างเงี้ยนะครับแล้วเล็งไปที่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินหรือเรือแล้วก็พลิกนิดนึงให้มันเป็นแสงแวบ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 นะครับเดี๋ยวผมให้ดูไอ้ตัวนี้จุดไฮไลท์ของมันนะครับไอ้พวกนั้นเป็นลูกย่อยนะครับไฮไลท์ของมันก็คือตัวนี้นะครับเป็นปืนเนี่ยวิธียิงคิดว่าคงไม่มีใครไม่เคยเห็นเพราะว่าส่วนมากหนังฝรั่งที่มันจะไปสู้กันในเรือหรืออะไรเงี้ยผลสุดท้ายพอเรายิงกันจนเรือจะแตกแล้วจะขอความช่วยเหลือมันก็จะจุดพลุไอ้พวกนี้ทั้งนั้นนะครับส่วนมากจะอยู่ในหนังซึ่งเห็นกันบ่อยๆนะครับตัวนี้บอกเลยว่าถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับแสงไฟเนี่ยมันไม่สว่างแล้วก็สว่างแป๊บเดียวไม่กี่วิเองมันยิงปุ้งขึ้นไปก็เป็นแสงวาบไม่กี่วิก็หมดนะครับไอ้ตัวนี้ก็จะมีตารางชาร์จให้นะครับสำหรับลูกกระสุนนะครับมันก็จะมีอยู่หลายเกรดว่ายิงได้สูงเท่าไหร่นะครับเนี่ยครับตามชาร์ตนี้นะครับต่อไปนะครับที่ผมบอกว่าอุปกรณ์ที่ทำให้ท่านติดคุกได้มีอันเดียวเลยนะครับคืออันนี้ปืนตัวนี้นะครับในบ้านเรายังไม่อนุญาตให้ใช้นะครับไม่ใช่ยังคงไม่มีโอกาสได้อนุญาตด้วยนะครับเพราะว่าตามกฎหมายแล้วอันเนี้ย
มันคือปืนที่ไม่มีทะเบียนนะครับ พร้อมกระสุนนะครับ เพราะฉะนั้นการพกการอะไรเนี่ยคือผิดกฎหมายนะครับ คือตามกฎหมายเขาบอกไว้นะครับ อาวุธปืนก็คือต้องมีลำกล้องนะครับ ใช่เลยมีเครื่องลั่นไกใช่เลยชัดเลยนะครับ อันนี้ก็คือชัดเลยมันก็คืออาวุธปืนนะครับ ลองดูกันใกล้ๆนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูคือมันคือพลาสติกเลยครับบีบีกันยังดูดีกว่านี้อีกนะครับยังดูเหมือนอาวุธปืนมากกว่านี้อีกนะครับแต่ว่าด้วยรูปทรงรูปลักษณ์ของมันก็คือปืนนะครับผิดกฎหมายในเมื่ออันเนี้ยผิดกฎหมายบ้านเราใช่ไหมครับใช้ไม่ได้แต่บ้านเราเนี่ยก็จะมีอนุญาตให้ใช้ก็คือแบบเป็นแท่งอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ดึงตูดแล้วให้เป็นพลุยิงออกไปตัวนี้ความสามารถของมันคือยิงสูงแล้วก็สว่างกว่านะครับเวลาเรายิงขึ้นไปเนี่ยมันก็จะเป็นล่มอยู่ข้างบนแล้วมันก็จะควงค่อยๆควงลงมาแล้วก็จะสว่างมากแล้วก็ติดอยู่ได้นานกว่านะครับไอ้แบบแท่งที่จุดยิงพลุขึ้นไปเนี่ยนะครับผมก็ได้โทรไปสอบถามนะครับก็คือไอ้ตัวเนี้ยมีขายในบ้านเราสามารถเอาใส่เรือได้นะครับแต่ผมไม่มั่นใจว่าสามารถเอาไปถือเดินยิงเล่นได้หรือเปล่านะครับเพราะคงไม่มีใครบ้าเอามาจุดยิงเล่นตามถนนนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับราคาที่ผมถามมาก็คือแท่งละ 2,600 บาทนะครับยิงป้งเนี่ย 2,600 นะครับแต่ 2,600 ที่พูดเนี่ยนะครับมันไม่ได้แพงสำหรับชีวิตคุณนะครับถ้าสมมุติว่าคุณไปเกิดอุบัติเหตุกลางทะเลไอ้แค่ 2,600 เนี่ยมันถูกมากกระจอกมากนะครับมีเป็น10ลูกคุณเชื่อยังไงคุณก็ยิงหมด10ลูก 26,000 นะครับยิงกันแบบเป็นพลุวันปีใหม่กันไปเลยนะครับซึ่งคลิปนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับจริงๆเลยว่าผมไม่สามารถที่จะลองของจริงให้ได้นะครับก็คงได้แค่เป็นวิดีโออยู่ข้างๆนะครับถ้าผมยิงปึ้งเข้าไปนะครับแล้วออกคลิปอย่างเงี้ยสงสัยตำรวจจะตามมาหาได้ถึงที่เลยนะครับพี่ครับเชิญมารีวิวสอนอผมหน่อยอันนี้จะงานงอกนะครับโอเคสรุปกันแบบคลิปสั้นๆเลยแล้วกันนะครับชุดนี้นะครับเฉพาะชุดนี้นะครับเพราะจริงๆแล้วมันมีชุดอื่นอีกที่มันไม่ได้มีปืนเป็นกระบอกนะครับเฉพาะชุดนี้ที่มีปืนไม่ต้องคิดไม่ต้องหาไม่ต้องซื้อนะครับผิดกฎหมายนะครับแต่ว่าถ้าใครมีอยู่แล้วพอฉุกเฉินถึงเรามีปืนเราก็ต้องยิงนะครับแล้วคุกให้ว่ากันทีหลังนะครับไปสู้คดีเอานะครับเรือแม่น้ำคงไม่ต้องใช้นะครับว่ายเข้าฝั่งได้แล้วเจอกันทริปหน้าครับ